안녕하세요สวัสดีครับทุกคนสบายดีไหมครับโอเคครับเราจะเข้าสู่การนมัสการพระเจ้าด้วยกันนะครับอยากให้เราทุกคนลุกขึ้นนะครับวันนี้เป็นวันสุดท้ายใช่ไหมครับทุกคนตื่นเต้นไหมครับไม่ตื่นเต้นนะครับรู้สึกว่าตื่นเต้นมากเลยนะครับเพราะว่าเป็นการนมัสการสุดท้ายของปีนี้ใช่ไหมครับแต่ก็ไม่สุดท้ายในการที่เราจัดนมัสการพระเจ้าใช่ไหมครับเพราะว่าทุกวันเราก็จัดนมัสการพระเจ้าทุกวันไม่ว่าเราจะมีชีวิตหรือว่ามีความสุขมีความทุกข์เราก็จัดนมัสการพระเจ้ามีไหมครับแต่ถ้าบอกกับคนซ้ายมือขวามือว่าอย่าลืมนมัสการพระเจ้านะขอให้ทุกวันเรานมัสการพระเจ้าอาเมนอยากให้เวลาที่เราหลับตาลงสักครู่หนึ่งนะครับอยากให้เวลานี้ที่เราจะนึกถึงความรักของพระเจ้าอยากให้เรานึกถึงในตลอด1 ปีที่ผ่านมาตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้เราไม่สามารถที่จะผ่านพ้นเราไม่สามารถที่จะมาถึงวันนี้ได้ถ้าพระเจ้าไม่นำในชีวิตของเราถ้าพระเจ้าไม่ทรงช่วยเหลือในชีวิตของเราเราไม่สามารถที่มาถึงในวันนี้ได้ดังนั้นเวลานี้อยากให้เราทุกคนขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงประทานเรี่ยวแรงประทานกำลังประทานสติปัญญาพระองค์ทรงเป็นหนทางให้กับเราที่เดินทางมาถึงในเวลานี้นี่เป็นเพราะพระคุณของพระเจ้าดังนั้นเวลานี้อยากให้เราใช้เวลากับพระเจ้าขอบคุณพระองค์ทุกสิ่งทุกอย่างที่พระองค์ทรงนำแล้วก็ช่วยเหลือในชีวิตของเราเวลานี้เราจะออกเสียงแล้วก็อธิษฐานด้วยกันนะครับสาธุการแด่พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับการทรงนำของพระองค์ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้แด่พระเจ้าเราเดินทางมาถึงวันนี้ได้นี่เป็นเพราะพระคุณของพระองค์เราเดินทางมาถึงวันนี้ได้นี่เป็นเพราะพระองค์ทรงเป็นผู้นำในชีวิตของเราขอบคุณสำหรับเรี่ยวแรงขอบคุณสำหรับกำลังขอบคุณสำหรับหนทางขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่พระองค์ทรงนำในชีวิตของเราในตลอด1 ปีที่ผ่านมาเรามีทั้งความสนุกมีทั้งความทุกข์ความเสียใจเรื่องราวต่างๆที่เราหนักใจมากมายแด่พระเจ้าแต่ว่าในทุกช่วงเวลาพระองค์ทรงอยู่กับเราพระองค์ทรงเป็นผู้นำในชีวิตของเราและพระองค์ไม่เคยทอดทิ้งในชีวิตของเราแค่แต่พระเจ้าเราเชื่อว่าในตลอด1 ปีนี้ข้าพเจ้าไม่อยู่กับเราข้าพเจ้าไม่ทรงนำพาเราไม่สามารถที่จะมาถึงในวันนี้ได้เราไม่สามารถที่จะนมัสการพระองค์ได้แค่แต่พระเจ้าดังนั้นเราขอบคุณพระองค์อย่างมากมายขอให้ในค่ำคืนนี้ที่เราได้มีโอกาสเข้ามาแล้วก็ขอบคุณพระองค์แค่แต่พระเจ้าขอพระองค์ทรงช่วยเหลือและก็เมตตางามสายกับเราทุกคนที่อยู่ในค่ำคืนนี้ด้วยแค่แต่พระเจ้าที่จะอยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์เวลานี้อยากให้เราสารภาพความผิดบาปของเราเพื่อจะเข้าสู่การนมัสการพระเจ้าด้วยกันนะครับและออกเสียงแล้วก็อธิษฐานด้วยกันครับข้าแต่พระเจ้าเราเป็นมนุษย์คนบาปหลายๆครั้งเราอ่อนแอเรามีความจำกัดมากมายในชีวิตของเราแต่ขอบคุณความรักของพระองค์ขอบคุณพระเยซูคริสต์ที่พระองค์ทรงตายบนไม้กางเขนเพื่อความบาปเพื่อความผิดของเราข้าแต่พระเจ้าถ้าพระองค์ไม่ทรงตายบนไม้กางเขนเราไม่มีโอกาสในการที่จะเข้ามานมัสการพระองค์เราไม่มีโอกาสในการที่จะได้เป็นลูกของพระองค์ข้าแต่พระเจ้าในเวลานี้ความผิดบาปของเราสิ่งต่างๆที่เราทำเราไม่ได้เป็นที่พอพระทัยในแสงพระเนตรของพระองค์ขอพระองค์ทรงชำระล้างความผิดบาปของเราทุกคนที่อยู่ในค่ำของคืนนี้ข้าแต่พระเจ้าทุกคนจะขาวสะอาดเป็นลูกที่ดีของพระองค์เป็นลูกของพระองค์ข้าแต่พระเจ้าปกคุมด้วยพระหัตถ์ของพระองค์ตั้งแต่เริ่มจนจบขอพระวิญญาณของพระองค์ทรงปกครอบครองอยู่ในชีวิตของเราทุกคนที่อยู่ในค่ำของคืนนี้ด้วยข้าแต่พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์อย่างมากมายทุกสิ่งทุกอย่างข้าแต่พระเจ้าเราขอมอบและก็ฝากในพระองค์อธิษฐานต่อพระองค์ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนครับเวลานี้เราจะร้องเพลงความรักแท้ด้วยกันนะครับในวันช่วงเวลาไหนเราก็สามารถที่จะระลึกถึงความรักของพระองค์ได้เพราะความรักของพระองค์นั้นดีที่สุดและก็สำคัญที่สุดในชีวิตของเราด้วยพระคุณและความรักด้วยพระคุณและความรักของพระบิดา
起码说呀，身边的有小人对吧？啥都多，你也该不能多，你也该都成了啥毛了对吧？啥都能啥嘛？那咱没有那身边的车的对吧？那是哪里打送发票？你也打你也丢路，你也丢没啊？咱没有，有几条路多道路，我那没有，我那手里我就丢没啊？咱没有，自己把家弄得把空了，弄得啊，把周边的咱没有几条道路空了。nó sự kiện sự kiện nhiều nè, vì bên này các bạn có yêu địa điểm các bạn có yêu chỗ gì, nó mà bạn sử dụng nó mà sản phẩm thì cũng mẹ làm nhiều, các bạn để ý là với điều cả là được cái chốt rồi, nó sử dụng công cụ nhưng mà nó bên thằng cứ, nó bên nhiều cứ nhưng mà nè làm nhiều các bạn yêu địa nhà thì nó là bên sự kiện này là xìa làm nhiều, các bạn nó mà chốt đó các bạn chỉ mà chốt nhà chỉ nhiều nha, thì bên này làm nhiều đó, thì điều biết điều nè, nó cứ làm được điều là我们也伟大的愿景，上他伟大的愿上他，小家去吧，你也上呀，我们也伟大的愿景，上他伟大的愿上他，小家去吧。ทรงปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับวันนี้วันสุดท้ายปีนี้นะครับสิ่งที่สำคัญสารพัดทุกวันว่าถ้า1 ปีที่ผ่านมาเราได้ทำมากมายแต่พระเจ้ายังไม่เคยทิ้งเรานะก่อนที่จะเราต้อนรับปีใหม่นะครับสารพัดแบบ나는 얘가 예인이고 왔는데 얘가 예인아 이모부 말 잘 들어라 아빠가 목사님이라고 축복 간다는 말은 없어. 얘야 얘 잘 들어라. 아빠가 목사님이고 엄마가 사모님이라고 축복 가는 건 없어. 한국 청소년들, 크리스찬들 80%가 지옥 간다 얘들아. 얘야 얘 잘 들어. 아빠가 목사님이라고 축복 가는 거 절대 아니야. 오히려 목사 아들 딸들도 믿음이 없어. 여기 태국애들 어떻게 예배하는 걸 보고 태국애들 어떻게 찬양하는 걸 보고 한국 애들이 잘하는 건 돈만 많을 뿐이야. 태국 애들이 얼마나 예수님 사랑하는지 얘들처럼 예배 드리는 거. 니네들은 스테이크 먹을 때 얘네들은 국수 먹고 살고 니네들은 엄마 아빠한테 투정 부릴 때 얘네들은 집 떠나서 이 깐난 애들이 집에도 못 가고 예배 드리잖아. 기도할 때 예배 드리기 전에 2년 동안 도와주신 하나님께 감사하고 은총이 은지도 마찬가지고 지난 1년 동안 하나님의 은지 은총이를 얼마나 많이 축복해 주셨냐. 아빠는 이거 생각하는 눈물이 나. 너무 하나님이 아빠는 해준 게 없지만 하나님이 얼마나 많이 지혜 주셨냐. 은지 은총이는 정말 하나님께 감사해야 돼. 정말 나는 이런 생각하는 눈물이 나. 너무 감사해. 근데 아기탄 코코브라자 나가 코코브라자 누에 나온다. 아기탄 기도할게요. 하나님 감사합니다. 감사합니다. 1년 동안도 우리도 보고도 참 부족하고 연약하고 손을 많은데 하나님은 항상 그 자리에 계셨고 우리는 부족한데 하나님은 항상 그 자리에 계셨고 부족한 우리 모습을 그대로 받으셨습니다. 하나님 하늘을 돌볼 때 물론 힘든 일도 많고 눈물 나는 일도 많았지만 이 마지막 날에 어제 우리를 눈물로 감사를 드립니다. 우리 아이를 모든 사람 감사로 예배드릴 수 있도록 도와주세요. 많은 부분이 내가 원하는 뜻대로 안 되는 일이 많이 있었지만 하나님께 감사드릴 수 있는 시간을 일어납니다. 우리 노래교를 지켜주심을 감사합니다. 우리 70명 여러분들을 지켜주심을 감사합니다. 하나님의 은혜를 설명할 수 없는 일로 인해서 감사드리고 특별히 우리 은지의 초기가 한국에 있었는데
거 아닙니다. 엄마 아빠가 목사라고 내가 하나님 백성 되는 거 아닙니다. 이아이니 마음이 예수님 믿기를 원합니다. 이아이니 마음이 예수님 만나기를 원합니다. 오늘 계신 목사님이 저희가 합니다. 말씀이 살아있는 말씀 되게 하옵소서. 우리에게 은혜가 되는 은혜 말씀 되게 하옵소서. 성부의 주님에도 감사 눈물로 드리게 하옵소서. 하나님 많은 사람 가운데 소리를 불러주시기 감사합니다. 은혜를 깨닫는 시간 되게 하옵소서. 감사할 수 있는 시간 되게 하옵소서. 귀하신 목사님 보내주신 이 말씀으로 하늘을 정리하며 새로운 은혜를 받을 수 있는 귀한 여인 시간 될 수 있도록 하나님 도와주시옵소서. 아짜면 아티스트한테 생각하니까 한국말로 기도해 주세요. 살아서 역사하시며 우리 가운데 함께하신 우리 아버지 하나님 감사를 드립니다. 지난 한 해 2025년도도 아버지 은혜 가운데 살게 하시고 이 마지막 날 하나님의 은혜를 생각하며 하나님 전에 나와 하나님을 예배하게 하신 은혜에 감사를 드립니다. 하나님 아버지 우리는 아무 은혜가 아무 작은 은혜가 없지만 오직 주님의 그 보혈의 공로를 의지하여 하나님 앞에 나아갑니다. 하나님 우리가 드리는 예배가 하나님께서 기쁘게 받으시는 참된 예배가 되게 하여 주시옵소서. 오늘 말씀을 준비하고 선포하실 우리 목사님에게 성령의 충만함을 허락하여 주시고 듣는 저희들에게도 마음밭을 주셔서 아버지 그 말씀이 마음밭에 떨어질 때 30배, 60배, 100배의 열매를 거두는 귀한 시간 되게 하여 주시고 이 말씀을 통하여 또 이 한 해를 정리하며 더 다가오는 새해를 맞이하는 귀한 시간 되게 하여 주시옵소서. 이 모든 말씀 사랑하는 우리 구주 예수님의 이름으로 기도드립니다. 아멘. 누가 버틸까? 누가 본 부산이야? 누가 버틸까? 커티 하십까? 등 복십송. 누가 본 부산 59절에서 62절입니다. 누가 버틸까? 커티 하십까? 등 복십송. 누가 본 부산 59절에서 62절. 태국 한국어 큰 소리로 시작. 능성상 แล้วพระองค์ตรัสกับอีกคนหนึ่งว่าจงตามเรามาเถิดแต่คนนั้นทูลตอบว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าขอโปรดอนุญาตให้ข้าพระองค์ไปฝังศพพ่อก่อนแต่พระเยซูตรัสกับเขาว่าปล่อยให้คนตายฝังคนตายของเขาเองเถิดส่วนท่านจงไปประกาศแผ่นดินของพระเจ้าแล้วมีอีกคนหนึ่งมาทูลว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าข้าพระองค์จะตามพระองค์ไปแต่ขอโปรดอนุญาตให้ข้าพระองค์อำลาคนที่นั่นก่อนพระเยซูจึงตรัสกับเขาว่าไม่มีใครที่เอามือจับพันถ่ายแล้วหันหลังกลับจะสมควรกับแผ่นดินของพระเจ้า 아멘. 나갑 천나. 오늘 설교의 제목은 매듭이라 정했어요. 완전 아짠 텐사나 완전 완수 타이시면 타이쪽 양수의 남 양. 매듭이라고 써. 매듭 파사까리 파사타야 하이쪽 하이수행감 커져야 말 하이쪽 수행감 그렇죠. 쪽 양수행감 나무 중에서 제일 강한 나무가 그 대나무라 미ต้นไม้เยอะใช่ไหมครับแต่ว่ารู้ไหมทุกคนต้นไม้ที่แข็งแรงที่สุดต้นไม้ชื่ออะไร 그 왜 대나무가 그렇게 건강하냐? 목사 준비했습니다. 파사까리 대나무 파사타이 알아요? 알아요? 파사카 매듭. ไม่มี นี่ทำไมนี่ไม้ไผ่แข็งแรงมากดูสิมีอะไรพิเศษใช่ไหมครับโตแล้วก็สุดท้ายที่นี่มีอะไรนะ 아, ภาษาไทยชุดชุด 대나무가 이렇게 나무 중에서 제일 강한 것은 그 매듭이 있기 때문에요. ดอกไม้ไผ่จริงๆไม่ใช่ใหญ่ใช่ไหมครับแต่ว่าเวลาเราสร้างบ้านเรืออะไรต่างๆต้องใช้ไผ่ไม้ไผ่เพราะว่าแข็งแรงเพราะอะไรโตแล้วก็สุดท้ายมีข้อ 우리들 살아가는 인생도 이렇게 매듭을 잘 짚고 가면 튼튼하고 건강하게 살 수가 있어요. ชีวิตของเราก็เหมือนกันเรากำลังโตแล้วก็ให้จบ
อย่างเช่นเรียนจบปฐมกรรมใช่ไหมป .6 ป .1 ป .3 ป .6 ให้จบอย่างสวยงาม 오늘 여기 오는데 이제 우리 지금 카톡이 왔는데 우리 딸이 한국에 사는데 카톡이 왔더라고요. 네. 아빠 우리 지금 교회에 있어요 그러더라고. 아 지금 따님이 집 교회 있다고요? 한국에. 그랬더니 아짠 배 미셔너리 만간รับใช้ที่กรุงเทพทั้งชีวิตนะครับแล้วลูกสาวอยู่ที่เกาหลีก็เลยเมื่อกี้อาจารย์อยู่ที่บ้านอาจารย์บ้านอยู่ใกล้ใช่ไหมเมื่อกี้เราไปช่วยใช่ไหมเมื่อกี้ลูกสาวอยู่ที่เกาหลีเขาโทรมาหาอาจารย์แล้วก็เขาว่าคุณพ่อดิฉันอยู่ที่โบสถ์ครับ 그러니까 오늘 우리들만 이렇게 예배 드리는 게 아니라 온 세계에 있는 모든 성도들이 다 이 시간에 예배를 드리고 เว 있어요. ลานี้คนที่มานมัสการไม่ใช่เราแค่นี้นะทุกประเทศตอนนี้กำลังเรียนนมัสการพร้อมกันอยู่ครับ 그 왜 예배 드릴까요? ทำไมวันนี้ 주일도 아닌데 ไม่ใช่วันอาทิตย์ใช่ไหมวันนี้ไม่ใช่วันอาทิตย์ทำไมนมัสการฮัททุน 매듭을 잘 만들려고 그러는 เพ 거예요. ราะวันนี้วันสุดท้ายทำให้จบปีนี้จบอย่างสวยงามครับ 오늘이 그 한국에서는 송년 예배다 그래요. วันนี้นมัสการเกาหลีเรียกว่าการนมัสการทรงปีเก่า 우리 그 믿음도 마찬가지예요. 우리 믿음도 매듭을 잘 지어나가면 믿음도 튼튼하고 강해져요. ชีวิตคริสเตียนก็เหมือนกันเรากำลังความเชื่อของเรากำลังโตใช่ไหมครับแล้วสุดท้ายอะไรนะให้จบอย่างสวยงามก่อนหลังจากนั้นต่อไปได้ 근데 누구나 다 처음서부터 믿음이 좋은 거 아니에요. ไม่ใช่ทุกคนมีคนที่มีความเชื่อแข็งแรงนะครับ ไม่ใช่ทุกคนนะครับ 뭐 어떤 사람은 뭐 빨리 믿음이 자라기도 하고 อ๋อ 어떤 사람은 천천히 가기도 하고 그래요. คริสเตียนแต่ละคนความเชื่อแต่ละคนไม่เหมือนกันบางคนเชื่อแบบเดียวแล้วก็ความเชื่อมันโตเร็วๆบางคนเชื่อนานแต่ความเชื่อยังเหมือนเดิมก็มี 처음에는 다 그렇게 믿음이 튼튼하지가 않지요. ลงตัวส่วนมากเขาเป็นคริสเตียนแต่ไม่รู้นะครับ 그렇지만 이제 시간이 가면 갈수록 이제 믿음은 좋아지는 거예요. แต่ว่าเราไปนมัสการต่อไปแล้วก็เรียนพระคัมภีร์ต่อไปแล้วก็ความเชื่อของเราโตได้ครับ 그런데 믿음이 안 좋아지는 사람도 있어요. แต่บางคนเขาเป็นคริสเตียนนานแต่บางคนความเชื่อไม่เคยโตเท่าไหร่ 1년이 가고 1 ปี2 ปี3 ปี 3배 가고 ยังเหมือนเดิม 똑같아요. 어떤 사람들은 또 뒤로 이렇게 ไม่ใช่แค่เหมือนเดิมบางคนมันห่างจากพระเจ้ามากกว่าเดิม 그래서 그 교회 많이 예배드리고 많이 했다고 해서 믿음이 좋아지는 게 ไม่ 아니에요. เกี่ยวนะบางคนบอกว่าถ้าไปนมัสการเชื่อพระเจ้านานคนนั้นมีความเชื่อสุดยอดไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่เกี่ยวครับ 그래서 오늘 그 이야기를 하려고 그러는 거예요. วันนี้อาจารย์เทศนาเรื่องแบบนี้นะครับ 오늘 본문 내용이 누가복음이 어떤 말씀이냐면 예수님을 따르는 두 사람이 있었어요. วันนี้อ่านพระคัมภีร์ใช่ไหมครับแล้วสาวสองคนเขาขอพระเยซูใช่ไหมสองคนใช่ไหมตัวเสียทุกคนสินะทำแบบนี้ว่างเหรอตัวเสียวันนี้อ่านพระคัมภีร์สองคนใช่ไหมสังกัด 근데 한 사람은 예수님한테 뭐라고 말했냐면 หนึ่งคนเขาไปหาพระเยซูเขาอ่าน 내가 우리 가족들하고 인사 좀 하고 가면 안 될까요? 그랬어요. หนึ่งคนเขาขออะไรนะอาจารย์เราจะตัดสินใจแล้วติดตามพระเยซูแล้วแต่ว่าขออนุญาตอะไรกลับบ้านก่อนแล้วก็ให้ลำยาใช่ไหมสุดท้ายใช่ไหมทักทายสุดท้ายครอบครัว 또 한 사람은 아버지가 돌아가셔서 장례 치르고 가면 안 될까요? อีกคน 그랬어요. หนึ่งเขาว่าจะตัดสินใจติดตามพระเยซูแต่ว่าขออนุญาตกลับบ้านคุณพ่อตายครับก็เลยไปอะไรงานศพคุณพ่อก่อนแล้วก็ติดตามได้ไหมครับ 자, 여러분 생각은 어때요? ทุกคนคิดยังไง 이제 예수님과 하고 이렇게 여행을 떠나면 언제 돌아올지도 확실히 몰라요. ถ้าสองคนติดตามพระเยซูนะครับไม่รู้ว่าเขาจะกลับบ้านได้เมื่อไหร่ไม่รู้นะ 그러니까 가족들이나 친구들한테 나와서 잘 갔다 올게 하고 말하는 게 조금만 기다리세요 예수님. 그게 잘못된 거라고 คือคนที่ 생각해요. มาขอเขาไม่ใช่ทำผิดครับไม่ใช่ทำผิดใหญ่ขนาดนั้นเพราะว่าถ้าติดตามพระเยซูไม่รู้ว่ากลับบ้านเมื่อไหร่ก็เลยก็ต้องไปหาครอบครัวก่อนสาธิตกับคุณพ่อสาธิตกับคุณแม่นี่มันผิดตรงไหน 또 아버지가 돌아가셔서 이제 장사 지내고 가는 게 잘못됐을까요? แล้วอีกคนหนึ่งคุณพ่อตายครับคุณพ่อตายครับทุกคนต้องงานศพก่อนคุณพ่อไม่ใช่หรอครับต้องไปงานศพคุณพ่อก่อนแล้วก็ติดตามพระเยซูก็ไม่ใช่ทำผิดครับ 어떻게 생각하세요? ทุกคนที่นี่คิดยังไงผิดหรือไม่ผิด 네. ตัวสิครับลูกเคยครับนั่นอาจารย์ถามตอบเสีย
ผิดหรือไม่ผิดช่างน้ำ잘못이 아니야. 잘못이 아니라고. 네, 맞았어요. 뚝동감. 네. 잘못하는 게 맞아요. ไม่ใช่ผิดมากขนาดไหนหรอกเป็นเรื่องธรรมดา 그런데 이제 목사님한테 여러분이 물어보면은요, 제가 확실하게 할 이야기가 있어요. 뭐를 물어봐요? 목사님은 어떻게 생각하세요? ถ้าทุกคนถามว่าอาจารย์คิดอย่างไรกับเรื่องนี้ถ้าทำแบบนี้นะ 옛날에는 안 그랬는데 지금은 맞다 이렇게 대답할 거예요. 옛날에는 이거를 이게 이해가 안 됐는데 이해가 안 됐는데 지금은 맞다 이렇게 하는 อา 거예요. จารย์ถ้าน้องๆบอกว่าถ้าว่าอาจารย์คิดอย่างไรเรื่องมีสองคนผมอยากถามอาจารย์อยากถามว่าเมื่อก่อนตอนที่ตอนแรกเขาไม่มีความเชื่อเขาก็รู้สึกเหมือนกับคุณมันไม่เคยผิด แต่ว่าวันนี้ก็เป็นอาจารย์แล้วเขาบอกว่าอะไรนี่ผิดครับ 지금은요. 저는 지금은 이제 하나님이 우리 주님이 이제 성령님을 통해 말씀하겠죠. 어디 좀 가야 되겠다 그러면 그 가면 죽을 것 같은데 해도 그냥 갈 거예요. ตอนนี้อาจารย์เป็นผู้รับใช้แล้วนะพังวันนะครับถ้าพระเจ้าสั่งอาจารย์ไปประกาศที่ประเทศอันตรายถ้าไปประกาศไตแน่นอนแต่ว่าอาจารย์ตอนนี้พร้อมที่จะเชื่อฟังพระเจ้าแล้วครับแม้ว่าเขามันลำบากมากขนาดไหน 그런데 지금은 안 그래요. 지금은 옛날에는 안 그랬어요. แต่ว่าเมื่อก่อนอาจารย์เชื่อพระเจ้าตอนแรกเขาไม่มีความเชื่อแบบนี้ครับ 이 주를 따르려고 하는데 장사를 치르거나 가족들하고 인사하겠다고 이렇게 말하는 것이 잘못되지 않았어요. จริงๆแล้วเราอ่านพระคัมภีร์แล้วมันรู้สึกแบบสงสัยเนาะไอ้ที่ถ้าพระเยซูได้ก็ต้องไปคุณพ่อคุณแม่ก่อนต้องไปงานศพคุณพ่อก่อนแล้วก็ติดตามพระเยซูพี่ตรงไหนครับ 그러니까 이것이 우리가 말하는 여러분 이해하는지 모르겠네. 합리적이고 과학적이고 실질적이에요. 모르겠지. นี่เป็นเรื่องธรรมดาเราเป็นมนุษย์ถ้าทำคนไทยนะคนที่ถูกต้องมาเลยเขารพคุณพ่อคุณแม่จริยธรรมถูกต้องแล้วครับ 그러니까 이거는 내가 인정할 수 없으니까 그냥 이거 안 해. 그리고 끝낼 거냐고 말이죠. 그건 안 되죠. 네, 그것만 먼저 얘기해서 네. 저는 아까도 말씀드렸지만 이 결론은 영 이해할 수도 없고 예수님 하시는 말씀이 영 틀릴 것 같은 생각이 들어도 지금은 따라야 된다. 그 말씀을 드리는 ตอนแรกอาจารย์เชื่อพระเพิ่งเชื่อพระเยซูตอนนั้นไม่มีความเชื่อแล้วก็อ่านพระคัมภีร์เรื่องนี้แล้วก็ไม่เข้าใจอาจารย์พระเจ้าครับนี่ทำแบบนี้มีผิดตรงไหนครับตอนแรกคิดอย่างนี้แต่ว่าตอนนี้อาจารย์เป็นอาจารย์แล้วเขาคิดว่าเข้าใจ 옛날에는 안 그랬는데 지금은 그렇다. เมื่อสมัยก่อนเขาไม่ยอมรับไม่ยอมรับแต่ว่าตอนนี้รับเร็วครับยอมรับเร็วครับ 예. 제가 교회 나가기 시작한 게 6살이나 5살쯤 됐을 거예요. 10살 되셨어요? 5살이나 6살쯤 됐을 거예요. 아까 뭐가 5분 열었어? 깜짝 놀랐어. 라데 아니 어떻게 걔가 어떻게 사람처럼 문을 열지? 은혜 받고 싶은 모양이야. 무서워서 그래요. 제가 촉복이 자꾸 카우파이 홈 깹 프라토 라데 자, 진행하겠습니다. 목사님. 아짜 뭐가 빠이 크리자 크랑렉 하과 호과 전쟁이 끝난 지 얼마 안 돼서 한국에 큰 전쟁이 있었는데 전쟁이 끝나서 어른들이 다 일하러 나가서 밥 먹고 살려고 가난했거든 아주. ปี 1950 มีกฎสงครามเกาหลีใต้กับเกาหลีเหนือหลังจากนั้นตอนนั้นอาจารย์แค่ห้าขวบมันยากจนมากไม่มีอะไรกินครับ 근데 이제 교회를 나가게 됐어요. เริ่มไปคือจากครั้งแรกห้าขวบประมาณนี้ครับ 그럼 이제 왜 교회를 나갔느냐 ทำไม 하면 ไปคือจาก 교회 가면 매일 노래하고 เพราะว่าอยู่ที่มันไม่สนุกไปแต่ว่าคือจากสนุกลงเล่น 율동하고 เต้นด้วย 또 빵도 주고 ใครขนมกินขนมมาฟรี 네. 그러니까 그렇게 좋을 수가 없어요. ก็อยู่ที่มันไม่มีอะไรแต่ว่าไปโบสถ์มีความสุขมีเพื่อนแล้วก็ให้ขนมด้วยไป 그래서 아주 열심히 다녔어요. แล้วไปทุกๆอัน 그랬더니 교회에서 뭐라 그러냐면
저 학생은 아주 최고다. 믿음이 좋다 อ๋ 그랬어요. เลยเข้าไปทุกๆเพราะว่าไม่ใช่เชื่อใครสุนัขแค่อยากได้ขนมปังแล้วหลายคนผู้ใหญ่หลายคนบอกว่าโอ้เด็กชายคนนี้สุดยอดนะมีความเชื่อสุดยอดนะครับ 근데 믿음 뭐 잘 모르겠어요. แล้วตอนนั้นพูดจริงๆเขาไม่มีความเชื่อครับ 빵 때문에 나갔으니까. แค่อยากกินขนมปังเนี่ยมากกว่า 진짜 그렇게 했어요. นี่ 그런데 เรื่องจริง 한 고등학교 3학년쯤 됐을 때 아마 한 19쯤 됐을 때 조금 마음에 좀 이상한 마음이 생겼어요. แล้วตั้งแต่ม .6 ประมาณม .6 เขารู้สึกสงสัยเริ่มสงสัยใครสุดก็พระวจนะของพระเจ้า 예를 들어 오늘 같은 이런 본문 อย่างเช่นเอาเรื่องนี้นะครับ 그런 게 성경에 좀 많이 있어요. เวลาเราเอาพระคัมภีร์พังซิมมาเราไม่เข้าใจนี่ไม่ใช่กันใช่ไหม 그래서 이제까지는 안 그랬는데 가만히 보니까 이거 좀 하나님 말씀이 좀 이상하다는 생각이 들기 ตั้งแต่เด็กๆเขาไม่รู้เรื่องก็โตมา3 โมงใช่ไหมม .6 แล้วเขามันใช้ความคิดมากกว่า แล้วก็เรื่องนี้ไม่ใช่มั้ง 그러니까 그런 마음을 가지고 성경을 이렇게 보기 시작하고 하니까 이 성경 내용들이 전부 좀 좋지가 않아요 내 마음에. โตแล้วนะม .6 แล้วอ่ะพระคัมภีร์ก็ไม่เชื่อ100%นี่ก็เป็นไปได้จริงหรือเปล่าเขาสงสัย 그러니까 뭐 나가기가 싫은 거예요. แล้วหลังจากนั้นเขาไม่อยากไปนมัสการแล้ว 네. 그런데 교회 한 번 나가면 이렇게 발을 딱 떼버리기가 이렇게 싫어요. 쉽지가 않아요. 그러니까 나가긴 싫은데 그러니까 반반 담그고 밤은 그냥 내일 하고. จริงๆไม่อยากไปจริงๆไม่อยากไปแต่ว่าตัดคือช่างไม่ได้เพราะมีสนุกตัวเองก็เลยมันครึ่งหนึ่งความเชื่อครึ่งหนึ่งอยากไปนมัสการครึ่งหนึ่งไม่อยากไปนมัสการเรื่องนี้ครับ 그러니까 확보할 수는 없으니까 반은 그냥 예배도 참석하고 그러는데 달라진 게 있는데 뭐냐면요. 요새는 그 한국에서는 교회 다니는 사람이 착하고 그래서 교회 오빠가 그래요. 계속해서 그 교회 다니는 학생들은 예전에는 공부도 잘하고 또 착하고 또 아주 모든 게 다 모범생이었어요. 운동도 잘하고 노래도 잘하고 교회 다닌다 그러면은 1등이었어요. 그러니까 몇 사람일 거나가 그 료가 교회 오빠 보시까 교회 오빠 상가 교회 상가 교회 니트가 우왕너니네 수라 낭디디 교회 오빠 교회 뿌려와 피샤 오빠 피차이 오빠ใช่ไหม 교회 오빠 피차이 본เมื่อสมัยก่อนสังคมเกาหลีถ้าใครสักคนไปบอกผู้ชายหน้าตาดีไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่ไม่เล่นพนันก็เลยทุกคนยอมรับถ้าผู้ชายไปบอกนี่เรียกว่าโ교회 오빠เป็นผู้ชายเด็กดีมาก 그래서 겉으로 보기에는 아주 목사님이 겉으로 보기에는 아주 훌륭한 청년이에요. ตอนนั้นอาจารย์จริงๆข้างในเขาไม่มีความเชื่อจริงๆแต่ว่าไปบอกก็ได้หลายคนยอมรับว่าอ๋อคนนี้ดีมากหน้าตาดีแล้วก็교회 오빠อย่างเช่นโชคนิสัยดีใช่ไหมนี่คือเรียกว่า교회 오빠เป็นคนดี 겉으로 보기만 그랬다는 ทุก 거예요. ภายนอกอาจารย์ทุกคนชอบอาจารย์ครับแต่ว่าข้างในเขาไม่มีความเชื่อ 그러고서 이제 뭐 여러분은 모르겠지만은 그 성경을 좀 이렇게 이해되는 것만 내가 이해할 수 있는 것만 믿자고 하는 그런 나쁜 신학도 있는데 목사님 신학이라고 안 그러는데 그렇게 말하는 사람들이 있고 또 사람이 최고이기 때문에 사람 중심으로 또 그 성경을 믿자 그러는 사람도 있고 그런 엉터리들에 대해서 관심을 갖는 거예요. ความเชื่อมีสองแบบความเชื่ออะไรนะเชื่อพระเจ้า100%มีความเชื่อของเรา100%แต่ว่าบางคนครึ่งหนึ่งเขาเรื่องที่เขาเข้าใจเชื่อแต่ว่าเรื่องที่เราไม่เข้าใจเขาไม่เชื่อครับ 그런데 이제 여러분은 아직 어리고 좀 크다고 해도 아직은 뭐 이제 대학생 정도니까 잘 모르겠지만 사람을 하다 보면 반드시 어려운 때가 와요. แต่ว่าถึงเวลาเขาชีวิตลำบากขึ้นครับชีวิตของเขานะ 그 인생의 어려움이 반드시 와요. ตอนนั้นเขาความเชื่อแบบนี้แต่ว่าไม่รู้นะเหตุผลอะไรเขามีปัญหาใหญ่พระเจ้าก็มีปัญหาใหญ่มากมาย 내가 원래 이 말을 해야 되나 말아야 되나 생각을 했는데 오늘 우리 목사님 조카 중에 대학을 떨어졌다든가 뭐 하여튼 뭐 이런 청년이 있다. 대학을 떨어지지 않아요. 떨어지진 않았어요. 네. 성적이 좀 네.
그것도 사실은 큰 고난이에요. 오늘 예하 얘기하네. 예, 그래서 거기 하려고 했던 이야기가 아니라 오늘 도서적반지는 네. 왜냐하면 목사님 친구도 지금 치과 의사가 돼서 아직도 일하고 있는 친구가 있는데 대학을 공부를 잘했는데 떨어져가지고 계속 2년을 재수를 했다고. อาจารย์ตอนนี้พูดถึงเพื่อนของเขาตอนนี้เพื่อนของเขาเป็นคุณหมอแต่ว่าเขาเรียนสมัครแล้วตกมหาวิทยาลัย2 ปี 그런데 สมัครลงมหาวิทยาลัยตก2 ปีตอนนั้นเขารู้สึกมีความหวังไม่มีความผิดหวังมากมายแต่ปัจจุบันนี้เขาเป็นคุณหมอแล้ว 지금 생각하면 아무것도 아닌데 그때 그 친구가 나한테 뭐라고 했냐면 죽고 싶다 그랬어요. ตอนนั้นเพื่อนของเขาสมัครมหาวิทยาลัยแต่ว่าตก2 ครั้ง 2 ปีแล้วเขาบอกว่าอยากตายไม่อยากฆ่าตัวตายเขาพูดอย่างนี้แต่ว่าปัจจุบันนี้เขาเป็นคุณหมอได้แล้วครับ 그러니까 나는 아니라 그래도 우리가 살아가면 반드시 누울 수도 없고 앉을 수도 없고 앞으로 갈 수도 없고 뒤로 갈 수도 없고 그런 어려운 때가 반드시 เช่น 있어요. เดียวกันทุกคนอยู่ที่ทุกคนทุกคนชีวิตของเรานะต้องมีปัญหามากมายก็ในชีวิตของเราแน่นอนครับ 그때 어떻게 하느냐? 그때 이제 그 말을 하기 전에 목사님도 그런 큰 위기가 고등학교 3학년 때 처음으로 생겼어요. 자세히 설명해 주죠. 뭐 어떤 그렇게 먼저 하시면 내가. คืออาจารย์ก็เหมือนกันมัน 3학년 ชีวิตอยู่สบายๆแต่ว่าถึงม .6 แล้วชีวิตของเขามันมีปัญหาใหญ่มากครับม .6 우리 어머니가 이제 중병에 걸려서 사망 선고를 받았단 말이에요. คุณแม่ตอนนั้นคุณแม่มีโรคอะไรสักอย่างแล้วก็สุดท้ายอยู่ไม่ได้แล้วครับ 어떻게 했을까요, 제가? ตอนนั้นอาจารย์ 어린 시절부터 그래도 교회에 그저 재미로 다녔지만 그래도 이렇게 들은 말이 있으니까 기도하면 하나님이 들어주신다든지 기적이라는 것도 분명히 있다라든지 이걸 이렇게 들었거든요. 그래서 사망 선고를 받는 순간 큰 수술을 했는데 엄청난 큰 수술을 했는데 제가 그 교회로 막 뛰어갔어요. 순간적으로. จริงๆตอนนั้นอาจารย์ไม่มีความเชื่อเยอะขนาดนี้แต่ว่าถึงเวลาคุณแม่อาจารย์คุณหมอบอกว่าอยู่ไม่ได้แล้วนะตอนนั้นคุณแม่ผ่าตัดหลายครั้งหลังจากนั้นอาจารย์ตอนนั้นไม่มีความเชื่อแต่ว่าเขาไปบอกแล้วก็อธิษฐานเพื่อคุณแม่เขา 그때 우리 외삼촌이 우리 어머니를 수술을 했는데 그때 그 수술을 끝나면 돌아가실 수도 있다 그랬어요. ตอนนั้นคุณหมอบอกว่าวันนี้คุณแม่ตายได้แล้วนะ 그러니까 큰 고난이죠, 그죠? ตอนนั้นสำหรับอาจารย์มันเป็นเรื่องใหญ่ที่สุด 뭐 어떻게 방법이 เรา 없어요. ไม่สามารถช่วยได้ 그래서 교회로 가가지고 แล้วไปหมดครับ 그냥 기도했어요. และอธิษฐานด้วย 뭐 그냥 한 가지만 기도했어요. อธิษฐานอย่างเดียว 양대요. อย่างเดียว 뭐 했느냐? 우리 어머니 돌아가시면 안 돼요. อธิษฐานอย่างเดียวข้าแต่พระเจ้าช่วยด้วยคุณแม่ไม่ให้ตาย 살아야 됩니다. เอาช่วยด้วยรักษา 살려주십시오. ขอร้องนะครับข้าแต่พระเจ้าครับ 복회를 기도를 แค่อาศัย 하세요. เพียงอย่างเดียวเพื่อคุณแม่ 그래서 แค่ร้องครับ 그렇게 많이 수술을 하는 동안에 한 5시간, 6시간을 그냥 딱 보고 살려주세요 해서 집으로 이제 왔죠. ตั้งแต่ก่อนมาเขาไม่เคยอธิษฐานเอาจริงจังขนาดนี้อธิษฐาน5 ชั่วโมงเพื่อคุณแม่ 자, 그런데 어머니가 가셨어요. แต่ว่าคนอะไรคนกลับบ้านแล้วก็อาศัยจังคุณแม่ยังไม่ตาย 이거 좀 여러분한테 이거 자랑 같으면 안 되는데 우리 삼촌이 유명한 의사인데 그 당시에 돌아가셨는데 의사인데 그분이 손을 씻으시면서 뭐라고 하냐면 오진이다 그러더라고요. 잘못 병을 막 그 오진이었다고요? 오진이라고 말을 하는 미안하다 저 얼굴을 잘못 뭐라고 그러죠? 진찰했다고 말했던 처음부터 병이 큰 병이 아니었단 말입니다. 큰 병이죠. 죽을 병이었죠. 근데 배를 가게 잘라보니까 네. 잘못 진단했다고 말이에요. 위암이라고 판단해서 죽었다고 했는데 네. 위암이 아니라 위하수라는 간단한 병이었다고 그러죠. 그러니까 처음부터 죽을 병이 아니었네. 죽었죠. 그렇게만 뭐 참 해보세요. 그러니까 어떻게 설명해요? 그러니까 의사가 잘못 진찰했다고 말이에요. ตอนแรกคุณหมอบอกว่ามันผ่าตัดแล้วมันไม่มีความหวังแต่ว่าไม่รู้เหตุผลอะไร
แต่ว่าสุดท้ายคุณแม่ยังมีชีวิตอยู่ได้ครับ 그래서 그때 내가 어떤 생각을 했냐 하면은 하나님이 살리셨구나 하는 생각이 들었어요. ตอนนั้นอาจารย์มีความเชื่อชัดเจนอ๋อจริงๆมีพระเจ้าจริงๆเนาะ 그러니까 위암 할 수 있어요? เนี่ย 위암을 어느 순간에 위하수로 바뀌어 위하수라는 게 밥을 많이 먹어가지고 위가 충돌하는 걸 ครับ 말해요. อาจารย์เชื่อแบบนี้นะครับ 바꿨구나 그런 생각이 จริง 들었어요. ๆเป็นเรื่องมันแย่มากต้องแต่คุณไม่ต้องตายแต่ว่าเมื่อเขาอธิษฐานด้วยสุดจิตใจพระเจ้าทรงเปลี่ยนสถานการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างให้คุณแม่ยังมีชีวิตอยู่ได้ 그러면 이제 그런 큰 은혜를 만났으니까 제가 변했을까요? แล้วหลังจากนั้นคุณทุกคนคิดยังไงอาจารย์เปลี่ยนชีวิตได้หรือเปล่า 근데 뭐 그렇게 크게 바뀌지는 않더라고요. เขาจริงๆให้นาซาจารย์ด้วยตาจริงๆแต่ว่าเขาบอกว่าชีวิตไม่เคยเปลี่ยนเท่าไหร่เวลาเบิกเสร็จ그때 하여튼 뭐 잘 모르겠어요. 하여튼 그렇게 별로 그렇게 แม้ว่าให้นาซาจารย์ด้วยตาจริงๆแต่ว่ายังไม่เคยเปลี่ยนจริงๆนะครับ 그런 일을 해서 이제 점점점 어른이 돼가는 동안에 꼭 어려운 일이 닥치는 거예요. แล้วเวลาผ่านไปก็ต้องมีปัญหาอีกหนึ่งหลายเรื่อง 그러면 또 어떻게 할까요? แล้วก็ไปหาพระเจ้าครับ 또 하나님한테 가서 또 แล้วก็ปกติเขาไม่เคยไปสารกับพระเจ้าแต่ว่าถึงเวลามีปัญหาก็ต้องไปคือจัก 그럼 하나님이 들어주실까요? 안 들어주실까요? นั้นพระเจ้าทรงตัวหรือไม่ตรง 너 참 어떻게 그렇게 마음이 변하니? 어? 그러고선 야 너무했다. 한 번이면 됐지 뭐 두 번 세 번이냐? 그러실까요? 네, 계속해 주세요. 그게 아니더라는 말이죠. 그게 들어주시더라고요. 또. ก็อาจารย์คือสารภาพจริงๆเขาเห็นอาจารย์หลายครั้งแล้วนะแต่ว่าเขาชีวิตไม่เคยเปลี่ยนแต่พระเจ้ามันไม่เคยเปลี่ยนนะครับแม้ว่าเขาไม่เคยดีเท่าไหร่แต่ทุกครั้งมีปัญหาเขาไปหาพระเจ้าและพระเจ้าทรงตัวเขา 이제 여러분들이 구약 성경을 나중에 잘 보게 되면 구약 성경에 사사기라는 게 있어요. ชัลเลย์ธรรมบัญญัติพระคัมภีร์เก่ามีชัลเลย์ธรรมบัญญัติไม่ใช่อะไรนะเรื่องเกี่ยวกับซัมซอนที่อะไรนะผู้มีนิชัย사사기가ผู้มีนิชัย 그게 뭐냐면 이스라엘 백성들이 이렇게 그 힘든 일이 닥치면은 하나님께 빌고 하나님 빌면 또 들어주고 들어주면은 또 아이고 됐다 하고 또 똑같은 잘못을 범하고 그렇게 뱅글뱅글 돌면서 오랜 세월을 그렇게 뱅글뱅글 아ଚା리 태산한 눈을 그냥ใช่ไหม 루크니 뱅글뱅글 돌아가 뱅글뱅글 이걸 내가 설교를 많이 했거든요 푸미 니차이 아짜리 태산한 아이칸 ใช่ไหม 그래서 뱅글뱅글 그러니까 아짜리 뭐냐 푸미 니차이 ใช่ไหม 아짜리 태산한พระเจ้าอวยพรอิสราเอลใช่ไหมแล้วอิสราเอลทิ้งพระเจ้าแล้วพระเจ้าลงโทษอิสราเอลแล้วก็อิสราเอลก็ลงไปใช่ไหมช่วยด้วยแล้วก็พระเจ้าทรงช่วยใช่ไหม빙글 그렇지만은 하나님께 감사하는 게 그렇게 저는 빙글빙글 하지를 않고 어느 순간부터 이런 믿음이 생기기 시작했어요. แต่วันหนึ่งเขาเปลี่ยนชีวิตจริงๆนะครับ 하나님 말씀은 이해 안 되더라도 먼저 순종하는 것이구나. เขาสุดท้ายเขาเข้าใจยังไงพระเจ้าของพระเจ้าไม่ใช่สิ่งที่เราเข้าใจแล้วเชื่อฟังดีๆนะพระเจ้าของพระเจ้าไม่ใช่สิ่งที่เราเข้าใจก่อนแล้วก็เชื่อไม่ใช่ครับเชื่อก่อนเข้าใจอาเมนไหม 그런데 우리가 이해 안 되는 건 절대 믿을 수가 없어, 그죠? ถ้าเราไม่เข้าใจไม่เชื่อนี่เรื่องจริงนะครับ 그러니까 처음에는 그냥 무조건 하나님 말씀이니까 따르겠다 하고 따르고 보니까 나중에는 이해가 되는 거예요. 그러니까 떨레 맞다. ตอนแรกอาจจะคือความเชื่อไม่ตกเพราะอะไรนะพระคัมภีร์ไม่เข้าใจก็ไม่เข้าใจไม่เชื่อแต่เขาเปลี่ยนแม้ว่าเราไม่เข้าใจแต่เชื่อใจก่อนหลังจากนั้นเขาสามารถเข้าใจพระวจนะของพระเจ้าทุกอย่างเข้าใจได้ 내가 그 예수님을 따라가고 했다고 장사 지내야 되게 안 되고 가족을 만나 인사해야 돼도 안 되고 그런 사람들이 어떻게 됐을까 하고 생각해 봤는데 그 내용은 사실 성경에 없어요. เมื่อกี้พระคัมภีร์ทุกคนบอกว่าเราต้องไปอะไรนะงานศพคุณพ่อก่อนแล้วหลังจากนั้นติดตามพระเยซูแล้วคนนั้นสุดท้ายติดตามพระเยซูหรือไม่ตอบสิติดตามหรือไม่ติดตาม
เราไม่รู้เราไม่ได้เขียนใช่ไหมครับ 이렇게 좀 목소리가 큰 사람이 있었다면 우리 목사님 같이 나 안 가 그랬을 수도 있어요. ถ้าเขานิสัยเวลาจะถ้าสมมติว่าเขา นิสัยเวลาจะเขาว่าอาจารย์ไม่ไปแล้วครับถ้าคุณอย่างนี้เห็นไหมก็ได้ครับ 그리고 안 가 그러지는 않더라도 또 어떤 사람은 또 중요한 사람은 또 어? 이거 내가 가야 되나 말아야 되나 다 고민했을 ถ้า 거예요. ใครสุคุณอย่างนี้ใครสุไม่อยากเนื้อกับไม่อยากเนื้อกับป้าไม่อยากเนื้อถึงงานศพคุณพ่อครับโอ้ยคุณพ่อไม่ใครสุไม่อยากเนื้อให้กลับบ้านถึงงานศพคุณพ่อบางคนโดยใจเนี่ยเนาะบางคนกลัวได้ 그러나 마침내 나중에는 주님이 다시 와서 저 악어가 득실거리는 악어 득지를 가서 들어갔다 나와야 되겠어 아무래도 그래도 갔을 거예요. 누가 그 두 사람이 장사 지르고 뭐하는 사람 해서 예. 싫다 그런 사람들이 예. 주님께서 예. 늑지 들어가서 갔다 오라고 해도 굴로 건너갔을 거라는 거지. 믿음을 가졌단 말씀입니까? 아, 그렇게만 먼저 해주시면, 네, 그렇게만 해주시면 돼요. 그 이야기 다음 단계로 설명할게. 예. 그러니까 두 명이 처음에는 그냥 예. 그렇게 했지만은 예. 나중에는 마침내는 예. 늪지를 가라고 해도 갔을 거고 아. 굴 속에 들어가도 갔을 거다 그러게. 아 그렇게. 네, 예. อาจารย์บอกว่าตอนแรกสองคนเขาปฏิเสธไม่ติดตามแต่ว่านี่ความคิดอาจารย์เนี่ยนะอาจารย์บอกว่าวันหลังเขาน่าจะเปลี่ยนชีวิตถ้าพระเจ้าสั่งว่าอะไรนะไปประกาศที่อะไรนะจระเข้มันมีจำนวนมากมายแต่ว่าสองคนก็เชื่อฟังพระเจ้านี่คือความคิดของอาจารย์ 우리 하나님은 어떤 사람 한 사람의 손을 딱 잡았으면은 절대 놓지를 않아요. พระเจ้ารักเรามากขนาดไหนพระเจ้าถ้าจับเรามือใช่ไหมครับถ้างั้นไม่เคยทิ้งเราครับอาเมนสิครับ 여기 오고 있는 사람들 뭐 어떤 연유로 이 자리에 앉아 있는지 모르지만 어떤 연유가 됐든 이 자리에 앉은 것은 하나님의 계획이고 일단 하나님의 계획 안에 들어오면 절대 하나님은 그 손을 놓지 않아요. อาจารย์ไม่รู้ครับทุกคนอยู่ที่นี่ทำไมอาจารย์ไม่รู้ช่วงปิดเทอมแล้วทุกคนกลับบ้านใช่ไหมแต่ทุกคนอยู่ที่นี่อาจารย์ไม่รู้ทุกคนอยู่ที่นี่ทำไมแต่ไม่รู้แต่ว่าสิ่งที่อาจารย์รู้คือชัดเจนคือพระเจ้าจำคุณทุกคนแล้วก็ไม่ทิ้งทั้งชีวิตครับอาเมน 그러니까 สิครับ 그 우리 주님이 손을 끌고 가는 게 여러분들의 인생이에요. คือการชีวิตของเราไม่ใช่ขึ้นอยู่กับเราจริงๆพระเจ้าจำมือแล้วก็พระภาษาไทยนะจุงมุพระเจ้าจุงมือใช่เราก็ติดตามไปครับ 결론을 말씀드릴게요. สรุปนะครับ 이제 5분쯤 있다가 바로 끝내야 돼. อีกขนาดที่네. 또 하셔도 돼요. 네? 또 하셔도 돼요. 그 우리들이 많이 지나간 어저께 그저께이기 때문에 많이 힘들어해요 우리가. เมื่อไรเรารู้สึกท้อแท้เมื่อเรารู้สึกผิดหวังเวลานึกถึงใช่ไหมครับชีวิตเก่าใช่ไหม1 ปีที่แล้วชีวิตเก่าตอนนั้นเราไม่เคยทำดีเท่าไหร่ก็เลยเรารู้สึกผิดครับ 그거는 우리들은 모두 과거에 묶여 산다고만 할 수 ความคิด 있겠어요. ของเรากับชีวิตของเรากับมนุษย์นิสัยมนุษย์คืออะไรเราไม่ได้สนใจอนาคตปัจจุบันเราสนใจอดีตเมื่อเราทำผิดแล้วเขาสุดท้ายทำลายตัวเองมากกว่าใช่หรือไม่ใช่ครับใช่หรือไม่ใช่ครับทุกคนว่าตอนนี้ 여러분들은 또 목사님이 이렇게 어린 사람을 앞에 놓고 설교를 잘 못해요. 아이 잘하셨어요. 정말 어려워. 아니에요. 잘하고 계시네. 이거 어떻게 이겨내요? อาจารย์บอกว่าอาจารย์ปกติเขาเทศนากับผู้ใหญ่ทั้งชีวิตไม่เคยเทศนากับเด็กๆเลยมันรับฟัง 어떻게 ดี 해야 돼? 인생을 어떻게 해야 돼? 과거를 어떻게 해야 돼? ปกติอาจารย์เทศนากับผู้ใหญ่ปกติเขาเทศนากับผู้ใหญ่เรื่องเกี่ยวกับชีวิตเรื่องอะไรนะลำบากแต่ว่านี่เด็กๆอายุ5 ขวบ 6 ขวบเองเขารู้ได้อย่างไรชีวิตก็ลำบากมาขนาดไหน 그런데 중요한 것은 แต่ว่าสิ่งที่สำคัญ 어제 있었던 일을 깨끗하게 정리하지 않으면 깨끗한 내일은 없어요. 이거 좀 배터리가 더 이거 할 수 있겠어요? 예, 목사님 네. 다시 한번 요청해 주세요. 그럼 내가 어렵게 할게 쉽게 해석해 예, 주세요. 예, 예. 우리 인생이라고 하는 것은 인생이라고 하는 것은 지난날에 사건이 만들어 놓은 작품이에요. 아, 그래. 뭐 어떻게 할 수 없어. 계속하세요. 계속하세요. 그렇게만 해줘요. 계속 말씀해 주세요. 그렇기 때문에 우리가 네. 그
아름다운 미래를 만들려면 예. 지난날에 있었던 많은 아픔이라든지 상처라든지 수치라든지 이런 모든 것들을 아름답게 매듭을 져야 돼요. งั้นหลายอนาคตชีวิตของเราสวยหรือไม่สวยขึ้นอยู่ที่ไหนชีวิตแต่เราเราอย่างที่วันนี้เทศนาคำเทศนาอาจารย์อะไรให้จบอย่างสวยงามใช่ไหมครับถ้าทุกคนอยากได้ชีวิตสวยงามถ้างั้นปัจจุบันนี้ใช้ชีวิตยังไงทุกเรื่องให้จบอย่างสวยงามก่อน 이해하는 거 예, 예. 제가 설득통역을 너무 잘했어요. 그러니까 우리가 그걸 우리가 매듭이라고 한다 이 말이에요. 매듭. นี่ครับ 매듭. ตัวใช่ไหมครับก็ปานะใช่ไหมก็ปานะแต่ว่าจบให้สวยงามแล้วตัวก็มีปานะให้จบสวยงามแล้วสุดท้ายได้ไฟแข็งแรง 우리가 하나님께 감사해야 되는 것은 해와 달을 주셔서 365일을 만드셔서 우리가 365에 시작하는 날과 마지막 날을 주신 것을 감사해야 돼요. ขอบคุณพระเจ้าวันนี้อาจารย์บอกว่าเราวันนี้ต้นสิ่งที่เราขอบคุณพระเจ้าคืออะไร1 ปีกี่วัน360 วันวันที่1ถึงวันที่365วันนี้วันที่365วันนี่ต้องขอบคุณพระเจ้าสิครับวันแรกกับวันสุดท้าย 해와 달 안 만든 거 왜? โอ้ 해와 달 만든 거 왜 안 해요? ก็ 됐어. เพราะพระเจ้าสร้างดวงอาทิตย์กับดวงจันทร์ 그러니까 오늘 이렇게 오는데 보니까 폭죽 터트리고 막 술 먹고 이러고 있더라고요. ตอนนี้คนไทยดูสิวันนี้วันสุดท้ายเขาไม่มีความเชื่อใช่ไหมแล้วเขาชอบดื่มเหล้าหรือเปล่านั่นนี่คืออะไรนะภาษาไทยเนี่ย 그렇게 지난 1년을 매듭지면 안 됩니다. คนไทยเขาจบปีนี้ยังไงครับดื่มเหล้าสนุกสนานปาร์ตี้ 1년 동안 살아온 것을 가만히 생각해보고 즐거운 일도 있었고 슬픈 일도 있었고 억울한 일도 있었고 또 등등등등 여러 가지 일들이 많았다고 말이에요. 네? 그러면은 그런 것을 견뎌내고 오늘 여기까지 왔는데 그러면 나는 못 살았다고 말이죠. 그런데 지금 살아있어. 왜 살았을까? 우리가 그걸 하나님의 은혜라고 그러는 거예요. เราจบยังไงวันนี้วันสุดท้ายปีนี้จบยังไงคนไทยเขาไม่ใช่เป็นคริสเตียนเขาจบยังไงดื่มเหล้าครับสนุกสนานใช่ไหมไปเที่ยวแต่เราจบยังไงวันนี้เราอยู่ที่นี่วันสุดท้ายนมัสการแสดงว่าจบปีนี้ยังสวยงามกันเลยนะด้วยขอบคุณพระเจ้าอาเมนสิครับนี่คือเรียกว่าจบยังสวยงาม 오늘 우리가 해야 될 일은 สิ่งที่เราควรจะท 대나무가 매듭이 있어서 아주 튼튼하고 강한 나무가 되듯이 지난 365일을 잘 생각하면서 모든 것들을 하나님의 은혜로 먹고 났을 때 그것이 바로 아름다운 튼튼한 매듭이 된다 이 말이에요. ำแล้วก็ดูสิดอกไม้ไฟใช่ไหมทำไมแข็งแรงโตแล้วก็มีข้อใช่ไหมแล้วก็โตแล้วก็มีข้อโตแล้วก็มีข้อแล้วก็แข็งแรงเช่นเดียวกันชีวิตของเราเหมือนกันโต1 ปีแล้วก็จบให้สวยงามอาเมนสิครับจบให้ด้วยความเมตตากรุณาของพระเจ้าแล้วก็โตแม้ว่ามีปรมาขนาดไหนให้จบอย่างสวยงาม 하나님의 은혜였습니다. ก็มีแต่ของพระเจ้ามีแต่ความเมตตากรุณาของเราอาเมน 내가 이렇게 편안할 만큼 한 일도 없고 또 내가 이렇게 할 만큼 능력도 없는데도 불구하고 오늘 1년의 마지막 날을 이런 좋은 모습으로 맺게 해주셔서 참 감사합니다. 이것이 하나님의 은혜입니다라고 우리가 기도할 수 있을 때 그것이 바로 아름다운 매듭이 된다고 จ 말이에요. ริงๆแล้วเวลาที่ผ่านมาทุกคนรักพระเจ้ามากขนาดไหนรักใช้พระเจ้ามากขนาดไหนอธิษฐานมากขนาดไหนจริงๆเราไม่สมควรได้รับพระพรแบบนี้ใช่หรือไม่ใช่ครับแต่วันนี้ยังสวยงามเราหน้าตาดียังอยู่ได้ขอบคุณพระเจ้าครับ 여러분들이 제가 말하고자 하는 것을 잘 이해해 주기를 참으로 하나님께 간구합니다. วันนี้อาจารย์คือขอร้องอย่างเดียววันอาจารย์เทศนาเรื่องอะไรทุกคนอยากให้เข้าใจคำเทศนาของอาจารย์ครับ 알아듣는 것도 같고 알아듣지 않는 อาจารย์บอกว่าเห็นสีหน้าแล้วก็ครึ่งหนึ่งเข้าใจครึ่งหนึ่งไม่เข้าใจ 성령께서 여러분을 알게 해주셨으리라 믿어요. ก็อาจารย์ไม่สงสัยสีหน้าครึ่งหนึ่งเข้าใจครึ่งไม่เข้าใจวันนี้เข้าใจหรือไม่เข้าใจครับเข้าใจ 설교 이후로 오늘은 끝내고 예. 이제 끝내고 예배가 끝나면 예. 제가 여러분들을 위해서 예. 안수 기도를 해줄 거예요. เย่ 네. วันนี้นะครับเวลาพิเศษนมัสการเสร็จก่อนนมัสการเสร็จก็แล้วก็อาจารย์เป็นผู้รับใช้ยิ่งใหญ่ใช่ไหมครับเป็นผู้ที่อายุสูงด้วยแล้วก็อาจารย์อวยพรแต่ละคนทุกคนอยู่ที่นี่
그럼 그때 여러분들은 앉아서 이제 지나가는 날 1년 금년 1월 1일부터 오늘까지 있었던 일을 생각하면서 참 하나님의 은혜에 감사합니다라는 마음만 갖고 있으면 되는 거예요. ก็นมัสการเสร็จแล้วอาจารย์จะอวยพรแต่ละคนอวยพรนะครับถ้างั้นตอนนั้นทุกคนอธิษฐานแล้วก็อธิษฐานในใจแล้วก็ขอบคุณพระเจ้าเวลาที่ผ่านมาก็ได้ขึ้น 그래, 여러분의 큰 은혜가 있기 바라고 그거 끝난 다음에는 이렇게 정말 괜찮으세요? 괜찮습니다. 빵빵거린다면서요? 이제 12시에 거. 그래서 또 오늘 세배도 하고 싶다 그러는데 세배가 뭔지도 가르쳐 줄 거예요. 그래서 아까 우리가 연습을 했어요. 그럼 가르쳐 줄 필요 네, 없겠네요. 연습했어요. 남자하는 식하고 여자식 하는 거하고 달라요. 다시 가르쳐 주세요. 네, 그래요. 자, 오늘 한 해를 통해서 열어주신 하나님의 은혜 가운데 우리 모두가 다 들어가기를 우리 주의 이름으로 อาจารย์อวยพรน้องๆอยู่ที่นี่ทุกคนนะครับขอให้ทุกคนอยู่ในอ้อมแขนความรักของพระองค์นะครับ 이제 박수 축도해 주셔야죠. 나쁜 오케이 ครับอธิษฐานทุกคนอธิษฐานอาจารย์จะอธิษฐานอวยพรนะครับอาจารย์พูดภาษาไทยได้นะครับ 그래. 아티산 커프라운